นี่ค่ะทุกคนอันนี้ที่คนเขาช้อนนะคะที่ช้อนสวิงเล็กๆนึกที่เขาช้อนนะคะนี่อันไหนที่เขาไม่เอาก็จะมาปล่อยไว้อย่างนี้แต่ก็ยังโชคดีเนาะที่ว่าเขาอยู่ติดกับทะเลค่ะเดี๋ยวเขาก็ลงอันนี้น่าจะเป็นไข่ค่ะน่าจะเป็นม้าน้ำแหละค่ะเนี่ยลาบเซแฟร์นี่กุ้งจ้ะตัวเล็กๆเขาก็ไม่เอาเดี๋ยวไปตกปลาไหมมีปลาเล็กปลาน้อยเยอะมากค่ะนี่ก็ให้เขาลงน้ำเขาจะได้มีชีวิตนี่ปูก็สงสัยจะใกล้จะตายแล้วค่ะเพราะว่าไม่มีแรงต้องรอให้น้ำขึ้นจ้ะโอ้ยลืมถ่ายไปถ่ายมาก็ลืมนี่เอาลงน้ำจ้ะก็เดี๋ยวน้ำก็ขึ้นเนาะเดี๋ยวเขาก็รอดจ้ะโอ้ยปลากระเป้าปลากระเป้าสีเขียวก็ได้จ้ะนี่ดูปลาก็คงจะรอดหลายตัวอยู่จ้ะตรงนี้ทำกลมใช่โอเคค่ะทุกคนวิมลก็จะไปหาอาหารต่อนะคะอาหารทะเลชาวบ้านก็ลงหาหอยค่ะไปค่ะก็จะไม่มีเวลาถ่ายแล้วเนาะรีบหาจ้ะเพราะว่าจะค่ำแล้วจ้ะน้ำก็จะเริ่มขึ้นนี่จ้ะตัวสวยเชียวติดทะเลก็แบบนี้นะจ๊ะนี่อาหารการกินก็แบบทะเลเนาะจ้ะอาหารทะเล ก็จะได้ปูหอยพวกปูอยากกินปูก็จับปูอยากกินหอยก็จับหอยจ้ะช่วงนี้หน่อไม้ก็พอหากินได้จ้ะก็หาแต่พอกินจะไม่ได้เอามาเยอะหรอกเอาแค่พอกินนี่จ้ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาจ้ะวันนี้มากินหอยชักตีนสารพัดหอยจ้ะนี่กินแก้มกับยอดกระถินงามๆจ้ะอันนี้คือหอยชักตีนนะคะเนื้อหวานๆน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บจ้ามาจากทะเลสดๆเลยนะคะเนี่ยนี่ก็คือปูดำนะคะได้มาตัวหนึ่งแล้วก็หอยดาวจ้ากุ้งน้อยส่วนนี้ก็คืออันนี้ก็สารพัดหอยจ้ะไม่รู้เป็นหอยอะไรเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนี่จ้ะเขาบอกว่ากินอร่อยอยู่จ้ะเขาจะอยู่ติดตามโขดหินจ้ะเขาจะเกาะตามโขดหินหรือปะการังมาค่ะทุกคนมาจวดแซ่บๆน้ำกันจ้าโอ้ยเด้ออยู่ติดทะเลก็แบบนี้แหละจ้ะอยากกินอาหารสดๆก็ลงไปหาถึงจะหาได้ไม่ทุกชนิดแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะจ้ะอร่อยมาค่ะทุกคนมากินด้วยกัน